พื้นนี้นะครับอาการเสียเม็ดมะยมล็อกเกลียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ
หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นมะยมเรียบร้อยล้างเครื่องปิดล้างใหม่ครับเรียบร้อยพร้อม